ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล็งปลาหายากค่ะแล้วก็เป็นของแรไอเทมของรอบนี้นะคะเฮ้ยขอได้เปล่ากี่บาทโอ้กี่บาทอันนี้คือต้องขอลูกน้องใช้สิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ภรรยาไต่เลยนะคะอันนี้คือปลาเต่าเต้ยค่ะทุกคนนี่ใครอยากได้บ้างเอาไปแล่ซาซิมิล่าสุดเนี่ยคือถ้าตัวนี้นะ 3,000 อัพบวกเลยค่ะทุกคนนี่3-4,000 5,000ไม่รู้แหละคืออันนี้ถ้าใครอยากได้เลยมีตัวเดียวเท่านั้นในฝูงปลากี่ตันก็ไม่รู้เยอะมากกว่านี้ทุกคนนี่นะคะใครอยากได้นะคะของแรไอเทมเนื้อนุ่มเอาไปแล่ชาบูเชื่อว่าทุกคนต้องอยากกินแล้วก็รู้จักแน่นอนใครอยากได้นะคะพิมพ์เต่าเตยได้เลยค่ะเนื้อนุ่มละมุนมากสบายทะเลก็ชอบมากนะคะแต่ว่ารักทุกคนมากขอมอบให้ทุกคนก่อนนะคะ